สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลาของเมนูดังสุขภาพดีกับผมตาพี่ภูแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารับประทานอาหารเจแต่ว่าไม่ใช่อาหารเจแบบปกติเป็นอาหารเจฟิวชั่นรูปแบบใหม่ที่ดีต่อสุขภาพเพราะว่าไม่ใส่ผงชูรสและที่สำคัญร้านนี้เขาบอกว่าของเขาสดใหม่อร่อยทุกวันตามมาเลยครับสวัสดีค่ะนี่คือพี่นิดนะครับเจ้าของร้าน Veggie Chef ซึ่งร้านแห่งนี้เขาบอกว่าขายเฉพาะอาหารเจอาหารที่ทำมาจากผักแล้วก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพด้วยผมพูดถูกใช่ไหมฮะค่ะงั้นเดี๋ยวผมขอทั้ง2เมนูที่เป็นเมนูเด็ดๆของ Veggie Chef เลยแล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันโอเคครับเดี๋ยวรอดูครับและนี่ก็คือเมนูเด็ดๆนะครับของร้าน Veggie Chef ครับคุณผู้ชมซึ่งต้องถามคุณนิดว่ากรรมวิธีไปคัดสรรอะไรยังไงมันถึงทำออกมาหน้าตาได้ดูน่ากินขนาดนี้ค่ะก็แต่ละเมนูเนี่ยเราก็พยายามใช้วัตถุดิบจากธรรมชาตินะคะจะเน้นพวกเห็ดผักเต้าหู้เพื่อให้ได้สารอาหารครบด้วยค่ะออกมาเป็นรสชาติที่ลงตัวใช่พยายามคัดสรรจากวัตถุดิบที่เขาอย่างเห็ดเราก็ใช้เห็ดที่สั่งจากฟาร์มที่เขาไม่ได้ใช้สารเคมีตัวเห็ดเขาก็จะมีความหวานแล้วก็ความสดความอร่อยในตัวของเขาอยู่แล้วค่ะครับเป็นออร์แกนิกแบบนี้ใช่ค่ะเห็นบอกว่าข้าวนี่ก็ไปสั่งมาจากชาวนาใช่ค่ะเขาก็จะสีใหม่ๆพอเราหุงเนี่ยมันก็จะมีความหอมแล้วก็ความนุ่มความอร่อยในตัวอยู่แล้วค่ะครับผมอันนี้เป็นเนื้อเทียมที่ทำจากพวกถั่วเหลืองแล้วก็เต้าหู้งั้นผมขอลองนี่ก่อนเลยนะค่ะเนื้อเทียมแล้วตัวน้ำแกงกะหรี่ใช่ไหมคะก็เคี่ยวเองค่ะใช้ความหวานจากตัวแอปเปิ้ลค่ะแล้วก็มันฝรั่งแครอทเฮ้ยอร่อยอ่ะจริงเหมือนอาหารทั่วไปเลยค่ะเหมือนอาหารปกติเลยคือถ้ากินอย่างนี้ผมก็กินได้อะกินเจได้ทุกวันอะไรเงี้ยอร่อยข้าวหอมนี่ก็หอมเปิดมานานแค่ไหนแล้วครับ Veggie Chef ที่นี่2 ปีค่ะแต่ว่าจริงๆทำโดยรวมมานี่ก็5 ปีค่ะเราเริ่มจากในศูนย์อาหารแล้วก็ค่อยขยายมาเป็นร้านที่เปิด standalone นะคะครับผมมีสาขาเดียวหรือมีสาขาอื่นอีกไหมตอนนี้มีสาขาเดียวค่ะแต่ว่าก็แพลนไว้ว่าจะเปิดสาขา2ด้วยค่ะแสดงว่าขายดีอย่างสุดท้ายอันนี้คือซูชิค่ะเป็นปอเปี๊ยะฮ่องเต้ค่ะจะคล้ายๆซูชิใช่แล้วตัวน้ำจิ้มตัวดิปนี่แหละครับอันนั้นเป็นน้ำฟักทองค่ะน้ำสลัดฟักทองกับน้ำมะขามค่ะอ๋อท่านี้จะเปรี้ยวครับผมลองฟักทองใช่อันนั้นจะหวานค่ะลองฟักทองก่อนครับดีเลยเยี่ยมเลยฮะฝากร้านนิดหนึ่งเวลาเรามีน้อยถ้าสมมติว่าใครอยากจะมากินที่ร้านนี้ต้องทำยังไงบ้างครับค่ะก็ร้านหาไม่ยากค่ะอยู่ตรงวัชรพลอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับเสถียรธรรมสถานค่ะหาง่ายมากใช่หรือว่าเซิร์ช Google มีค่ะ IG Veggie Chef ค่ะหรือว่า Facebook ก็ Veggie Chef Thailand ค่ะครับสะกดตรงตัวเลยใช่ค่ะได้ยอดเยี่ยมมากวันนี้ขอบคุณคุณนิดมากๆขอบคุณคุณตาเช่นกันเดี๋ยวมีโอกาสจะแวะมากินบ่อยๆส่วนคุณผู้ชมใครที่ชอบกินอาหารเจอยู่แล้วหรือว่าชอบกินอาหารมังสวิรัตินะครับแนะนำผ่านมาแถวนี้แถววัชรพลลองมากินดูกับ Veggie Chef และนี่คือเมนูดังสุขภาพดีสำหรับวันนี้ครับ